คุณไม่สามารถซื้อความสุขได้แต่คุณสามารถซื้อเค้กได้นี่คือปรัชญาฮุกกะ Huga และในวันที่หิมะตกฝนตกและอากาศแย่ที่สุดคุณก็สามารถทำให้บ้านของตัวเองกลายเป็นที่เซฟฮิลใจได้สุดๆซึ่งเป็นปรัชญาของชาวแดนิชและตอนนี้เราก็อยู่ที่โคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กประเทศที่ได้ชื่อว่ามีความสุขที่สุดในโลกและก็เป็นต้นตำรับของปรัชญาแบบฮุกกะด้วยเราเลยจะลองใช้ชีวิตฮุกกะแบบชาวแดนิชดูว่ามันจะทำให้เรามีความสุขขึ้นได้จริงหรือเปล่าตอนนี้เราเดินทางรอบโลกมาได้ประมาณ40กว่าวันแล้วจริงๆตอนแรกไม่ได้สนใจหนังสือเล่มนี้เลยจนกระทั่งไปเจอมันในสนามบินโคเปนเฮเกนแล้วเราจำได้ว่าหนังสือเล่มนี้ดังมากก็เลยคิดว่าไหนๆมาถึงที่แล้วก็อ่านซะหน่อยถ้าเกิดว่าฝั่งญี่ปุ่นมีอิคิไกหรือเซนเนี่ยฝั่งสแกนดิเนเวียเนี่ยเขาก็มีฮุกกะของเขานั่นเองเป็นเมืองที่เงียบจริงๆถ้าให้อธิบายมันคือการมีความสุขมีความ peaceful กับ environment หรือตัวเราหรือคนรอบๆตัวเราเป็นคำที่ค่อนข้างจะแปลตรงตัวได้ยากแต่ว่าในหนังสือเล่มนี้เขาก็อธิบายถึงวิธีการทำให้ชีวิตของเรายุกกะขึ้น10วิธีซึ่งเราก็จะลองทำสิ่งนี้กันสาเหตุที่ปรัชญาเนี่ยมันเกิดขึ้นในแถวนี้เนี่ยก็เพราะว่าเดนมาร์กนะคะเป็นประเทศที่อยู่ในความมืดค่อนข้างยาวนานมากเขามีฝนตก179วันต่อปีถ้าเทียบกับลอนดอนที่ตกที่140กว่าวันและกรุงเทพที่ตกที่ประมาณ80กว่าวันต่อปีเนี่ยมันฝนตกเยอะกว่ากรุงเทพเกิน2เท่าอีกนะดังนั้นเนี่ยการออกไปข้างนอกหรือการ enjoy แสงแดดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คนที่นี่ทำได้ทุกวันแต่ว่าเขาก็จะพยายามทำให้ living space หรือบ้านของเขาเป็นที่ที่น่าอยู่แล้วก็พยายามหากิจกรรมอะไรต่างๆที่ยกให้จิตใจไม่ห่อเหี่ยวคือเรารู้สึกเข้าใจเวลาเขาบอกว่าจะต้องไม่ทำให้ชีวิตห่อเหี่ยวเวลาที่อากาศไม่ดีมากเพราะเราเป็นคนที่ชอบแสงแดดมากแบบถ้าวันไหนฝนตกอากาศครึ้มอะไรเงี้ยก็คือจะเศร้าไปเลยแต่ว่าพอได้มาอยู่ที่นี่เราได้ลองใช้ชีวิตในบ้านของเขาที่เขาดีไซน์มาให้มันสามารถอยู่ได้แม้ในวันที่อากาศมืดมัวเนี่ยก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ววิธีการของเขามันก็เวิร์กอยู่เหมือนกันนะ10ข้อที่ทำให้คุณฮุกกะมากขึ้นข้อแรกสร้างรังของคุณซะ A place in the room where you love to snuggle up in a blanket ที่สักที่ในบ้านที่คุณรู้สึกอยากจะคุดตัวแล้วก็ซุกในผ้าห่มและอ่านหนังสือหรือจิบเครื่องดื่มที่ชอบถ้าอ่านหนังสือเงียบๆก็คงไม่ดีนะคะชาวแดนิชเนี่ยหมกมุ่นกับแสงมากและนั่นทำให้เขาหมกมุ่นกับการออกแบบโคมไฟด้วยและนี่คือโคมไฟแบบเลอคลินนะคะซึ่งเป็นหนึ่งใน3โคมไฟไอคอนิกของบ้านแดนิชซึ่งสร้างขึ้นในปี 1943 และใช้เวลาพัฒนาอยู่กว่า 40 ปี จริงๆที่นี่คือ Airbnb ของเราเองเรารู้สึกตกใจมากที่10ข้อที่เขาบอกว่าบ้านแดนิชควรจะมีเนี่ยมันมีครบใน Airbnb ของเราเหมือนกับหลุดออกมาจากนิตยสารซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็เขียนเช่นกันว่าไม่ต้องแปลกใจที่บ้านของคนแดนิชสวยเหมือนหลุดออกมาจากนิตยสารเพราะว่าเขาใช้เวลาอยู่ที่บ้านกันเยอะมากๆนะคะChapter ถัดมาการแต่งตัวแบบฮุกกะเขาบอกว่า When it comes to Denmark, casual is key. Danes in general enjoy a casual tone, a casual atmosphere, and a casual dress code. การแต่งตัวของชาวเดนเนี่ยมักจะ stylish but monochrome นะคะ mono แปลว่า1 chrome คือสี monochrome ก็เลยแปลว่าการใช้คู่สีที่แบบว่าเหมือนเป็นหนึ่งเดียวนั่นเองคนที่นี่ชอบแต่งมากๆเนี่ยก็คือการใส่ท่อนล่างเป็น legging แล้วก็ท่อนบนเป็นแบบ jumperอุ่นๆซึ่งเราก็มีมันก็ไม่เชิงเลกกิ้งนะเรามีเทอร์มอลของเราอยู่ซึ่งเราก็จะใส่สิ่งนี้การถอดกางเกงกำลังเกิดขึ้นแล้วต่อมาเนี่ยก็คือท่อนบนที่มีความเบลกี้หรือมีความแบบหนานุ่มใหญ่แล้วก็เลเยอร์เยอะๆแบบใส่เสื้อกล้ามแล้วก็เสื้อคลุมแล้วก็อาจจะเสื้อคลุมอีกตัวเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเราอาจจะต้องมีถอดใส่แล้วก็ทรงผมแบบแคชชวลจะปล่อยสบายหรือจะทำเป็นบันก็ได้ก็คือแต่งให้สบายค่ะจริงๆก็แต่งตัวเหมือนที่แต่งทุกๆวันก่อนหน้านี้เพราะว่าเสื้อผ้ามีน้อยใช้สอยประหยัดการมีเตาผิงเป็นเรื่องที่ดีแต่บางทีมันก็เป็นไปไม่ได้กับทุกๆบ้านดังนั้นแค่การมีแสงไฟหรือไลติ้งในบ้านที่ถูกต้องหรือการจุดเทียนก็ช่วยเยอะทุกคนเคยได้ยินคำว่าเคลวินไหมคะเคลวินเนี่ยเป็นหน่วยความสว่างของแสงค่ะถ้าเคลวินน้อยเนี่ยแสงก็จะอมส้มๆถ้าเคลวินเยอะหน่อยเนี่ยแสงก็จะสว่างเป็นสีขาวเหมือนไฟฟลูออเรสเซนซ์ชาวเดนเนี่ยเขาเชื่อว่ายิ่งเราทำให้บ้านมีเคลวินที่ต่ำใกล้เคียงกว่าแสงเทียนมากเท่าไหร่มันจะยิ่งรู้สึกสบายใจมากขึ้นเท่านั้นเราจะซื้อเทียนไปจุดในบ้านกันน่ารักมากแล้วก็มีอันนี้ดูหอมสวยด้วย18ค่ะ
เกือบ100 บาทแพงเหมือนกันรักจังเลย ถ้าเราไปตามร้านต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขามาจะจัดไฟแบบเน้นใช้ไฟโคมอยู่ตามจุดต่างๆแล้วก็แน่นอนว่าไฟโคมเหล่านี้มักจะให้แสงเป็นสีเหลืองนวลดูแล้วสบายตาถึงหนังสือเล่มนี้จะแนะนำ3โคมไฟไอคอนิกของชาวเดนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศนี้จะไม่มีโคมไฟแบบอื่นเลยและที่สำคัญคือโคมไฟที่หาได้จากร้านแอนทีคเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากมันปิดอ่ะแต่ถึงไม่ปิดก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดีพามาดูเฉยๆว่าร้านแอนทิกแบบนี้มีอยู่ทั่วไปในโคเปนเฮเกนเลยค่ะเพราะว่าหลักการหนึ่งของคุกก้าเนี่ยก็คือเราสามารถมีความสุขได้โดยการที่ไม่ต้องใช้เงินให้มันเกินบัดเจ็ตมากเกินไปเสื้อผ้ามือสองหรือของแต่งบ้านมือสองที่มันมีเสน่ห์ที่เราจับแล้วรู้สึกแบบมีความสุขอะไรเงี้ยก็เป็นของออปชั่นที่ดีที่จะเอามาแต่งบ้านจริงๆกระโปรงตัวนี้ของเราก็เป็นกระโปรงที่ทริปมาจากร้านมือสองเหมือนกันแต่ว่าซื้อมาจากที่มอนทรีออลก็เลยรู้สึกว่าก็คุกกักก็ได้ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วเครื่องดื่มอุ่นๆก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้มีความสุขเหมือนกันเมืองมันมีระเบียบมากเลยอ่ะตึกที่หน้าตาแบบตั้งแต่มาเที่ยววันนี้เป็นวันที่50ของการมาพอดีก็คือครึ่งทางแล้วตอนช่วงที่อยู่ที่อิตาลีตอนแรกเราแบบแอบรู้สึกดาวๆนิดนึงเพราะว่าเหมือนคนมันเยอะแล้วก็เหนื่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาถึงเมืองนี้แล้วรู้สึกเหมือนได้รีชาร์จจากอากาศด้วยจากความสงบของมันด้วยแล้วก็อาจจะเพราะว่าวันนี้ลองทำแบบวิธีฮุกกาด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปเลยก็คือตอนนี้ไม่กลัวอากาศหนาวแล้วแบบชอบยิ่งหนาวยิ่งชอบสบายตัวดีแต่ถ้าติดลบเลยก็คงไม่ไหวอยู่ดีตอนนี้แบบประมาณ7อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบชิลหมาเดินเล่นได้ไม่มีสายจูงจริงๆตอนแรกเรามาโคเปนเฮเกนเพราะว่าเราชอบงานดีไซน์ที่นี่แล้วก็อยากเห็นบ้านสีๆอะไรเงี้ยแต่คิดว่าเป็นช้อยส์ที่ถูกต้องมากที่มาแวะเพราะว่ามันเป็นเมืองที่ช่วยรีชาร์จพลังจริงๆและยิ่งพอได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับฮุกกะก็รู้สึกเข้าใจการรีแลกซ์ของคนที่นี่มากขึ้นจริงๆหัวใจของมันน่ะก็คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองไม่ว่าจะในบ้านหรือนอกบ้านพอกลับมาตอนเย็นเนี่ยเราก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวลองจุดเทียนดูเลยซึ่งหนังสืออธิบายเรื่องชาวเดนิชกับแสงไว้ว่าความหมกมุ่นเกี่ยวกับแสงมาจากการที่พวกเขาเนี่ยขาดการติดต่อกับมันเดนมาร์กเป็นที่ที่มืดที่สุดที่หนึ่งมันไม่เสียเงินเลยที่จะทำให้ห้องเราสว่างอย่างถูกต้องแต่มันจะต้องใช้cultureค่ะไม่มีความเป็นฮุกกะใดที่จะ complete โดยไม่มีเทียนได้เพราะว่าเทียนเนี่ยมันให้ความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็สบายใจนะคะซึ่งชาวแดนิชเนี่ยเป็นคนยุโรปชาติที่จุดเทียนเยอะที่สุดแล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะจุดเทียนได้เราก็สามารถที่จะเลือกไฟหรือโคมไฟที่มีองศาแสงคล้ายกับของเทียนเช่นกันเทียนเนี่ยมีองศาแสงอยู่ที่ประมาณ 1,500 เคลวินในขณะที่แฟลชมีอยู่ที่ 5,500 แล้วก็ไฟฟลูออเรสเซนต์เนี่ยมีอยู่ที่ 5,000 ถ้าเกิดว่าเราแมทช์โคมไฟในห้องให้มีสีคล้ายกับเทียนมันก็จะให้ความรู้สึกฮุกกะหรือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษแบบใกล้เคียงที่สุดเนี่ยก็คือคำว่า cozy หรืออบอุ่นสบายใจการตกแต่งภายในแบบฮุกกะเนี่ยไม่ใช่แค่ว่ามันดูเป็นยังไงแต่รวมถึง texture ของสิ่งต่างๆว่าสัมผัสแล้วรู้สึกดีไหมเช่นพื้นไม้หรือแก้วหรือเหล็กที่เราชอบ
ถ้านี่เป็น GTA นะ เราจะกระโดดลงไปในเรือลำนี้ แล้วก็เอาไปเลยดูสิมันกระโดดได้จริงๆแต่ที่เป็นชีวิตจริงเราจะไม่ทำอย่างนั้นอู้แดดออก คือสภาพความเป็นจริงของการถ่ายคลิปที่โคเปนเฮเกนวันนี้อากาศดีมีแดดแต่ว่าอุณหภูมิ 6 องศาแล้วก็ค่อนข้างจะวินดี้ครับจบการรายงาน คือถ้าพูดถึงเดนมาร์กอะมุมที่เป็นไอคอนิกของเขาก็คือบ้านสีที่น่ารักเหมือนกล่องคุกกี้เนอะและเราก็ได้มาเห็นเขาของจริงแล้ววันนี้คือของจริงน่ารักมากเหมือนบ้านตุ๊กตาไซส์ใหญ่มันน่ารักมากทำไมถึงเป็นเมืองที่น่ารักขนาดนี้อะทั้งเมืองเหมือนกล่องตุ๊กตาหรือกล่องคุกกี้หรืออะไรสักอย่างเราเคยมีบ้านตุ๊กตาที่ชื่อ Polly Pocket แต่มันจะเป็นบ้านที่เปิดออกมาแล้วเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆอะไรเงี้ยเมืองนี้เหมือนบ้านตุ๊กตานั่นเลย คือเวลาพูดถึงประเทศแถบสแกนดิเนเวียนะทุกคนจะชอบคิดถึงงานดีไซน์แบบนิ่งๆเท่ๆใช่ไหมแต่โคเปนเฮเกนอ่ะมันมีความน่ารักแล้วก็ขี้เล่นอยู่ในความขรึมใน chapter ต่อมาเป็น chapter เกี่ยวกับ food and drink นะคะเขาบอกว่า you are what you eat คุณจะเป็นในสิ่งที่คุณกินหลายปีก่อนฉันไปเยี่ยมบ้านเพื่อนแล้วลูกสาวเขาก็ถามว่าคุณทำงานอะไรฉันก็ตอบว่างานฉันคือการตามหาว่าอะไรทำให้คนมีความสุขเด็กผู้หญิง4 ขวบคนนั้นก็เลยตอบว่าง่ายมากเลยขนมหวานไงน่าจะจริงอยู่เพราะว่าคนแดนิชเนี่ยบริโภคขนมหวานมากเป็นอันดับ2ของคนยุโรปเลยนะคะแล้วในเล่มนี้เขาก็พูดถึงร้านหนึ่งซึ่งมีความเก่าแก่มากชื่อว่าร้าน La Glace ซึ่งก็คือร้านที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ร้านนี้เนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี 1870 ละดังนั้นแบบว่าการตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยก็คือมีความคลาสสิกมากๆคือเราเป็นคนชอบสีเขียวแล้วก็ชอบอะไรวินเทจคือแค่เข้ามาในร้านเนี่ยที่ตกแต่งเป็นสีเขียวกับสีชมพูเป็นหลักก็คือรู้สึกมีความสุขเพราะมันน่ารักเรายูนิฟอร์มของพนักงานก็น่ารักขนมหวานแบบดานิชที่เป็นที่นิยมนะคะหนึ่งก็คือเค้กแมนค่ะเค้กแมนเนี่ยจริงๆหลายๆคนอาจจะเรียกมันว่าขนมปังขิงเนาะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันของเดนิชเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำจากวัสดุแบบเดียวกันแล้วก็มันมีความเป็นเค้กมากกว่าก็เป็นสิ่งที่จะมีเยอะในงานวันเกิดเด็กแล้วก็จะมีเพสทรีเช่นขนมปังหรือว่าขนมต่างๆที่เป็นขนมอบนะคะนี่ก็จะเป็นของที่แนะนำมากๆในการมาที่นี่ว่าให้กินคือเราอ่ะเป็นคนที่เวลาเศร้าหรือดาวอ่ะจะชอบกินขนมหวานคือรู้สึกว่าเวลาที่ท้องว่างมันจะเศร้ากว่าปกติแบบโมโหหิวมั้งไม่รู้เหมือนกันทีนี้พอหนังสือเขาแนะนำร้านขนมหวานมาก็คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยปรัชญาเนี้ยมันเป็นปรัชญาของเรามันคือเค้กอะไรก็ไม่รู้แต่มันมีแต่ครีมกับฐานนิดเดียวแล้วครีมมันนุ่มแบบเป็นมูสอร่อยมากตั้งแต่เรามาเรารู้สึกว่าเรากินทุกร้านมันคืออร่อยทุกร้านเลยยังไม่เคยเจอร้านไหนที่ทำอะไรไม่อร่อยเลยถึงหนังสือเล่มนี้เขาจะพูดถึงเค้กหรือกาแฟที่เป็นอาหารคอมฟอร์ตใช่ไหมแต่ว่ามันก็มีบทหนึ่งที่พูดว่าการที่เราค่อยๆทำอาหารเนี่ยมันก็เป็นความคอมฟอร์ตในใจเราเหมือนกันโดยเฉพาะอาหารที่เป็นคอมฟอร์ตฟู้ดหรืออาหารที่ต้องใช้เวลาในการทำแล้วเขาก็จะมีพวกเมนูที่แนะนำอยู่เป็นแบบสตูแบบดานิชหรือแก้มหมูตุ๋นซึ่งทุกอย่างก็คือดูน่ากินมากแต่ประเด็นก็คือเราเดินทางอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ทำอาหารอร่อยขนาดนั้นดังนั้นเราก็เลยจะทำคอมฟอร์ตฟู้ดในแบบของเราค่ะซึ่งนั่นก็คือมาม่าเกาหลีอันนี้ก็คือครัวสดฮุกกะของเรานะคะเริ่มจากหม้อห้ามใส่น้ำเยอะเดี๋ยวไม่เข้มข้นไฟแรงสุดไปเลยร้อนหรือยัง
จริงปกติเป็นคนไม่ค่อยกินแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรืออาหารอะไรอย่างนี้นะแต่ก็ไม่มีความสามารถที่จะทำอาหารอร่อยเองเช่นกันแค่เอาหนังสือวางข้าง ดูฮุกกะมากขึ้นไหม เราไม่ฮุกกันเลยเอาออกไปเถอะอับอายกินดีกว่า คือเราจะไม่ใช่คนติดอาหารชาติใดชาติหนึ่งเป็นพิเศษแบบกินไปเรื่อยๆได้หมดเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ชอบมากคือการกินอาหารร้อนๆแบบถ้าเกิดว่ามันเป็นซุปร้อนหรือข้าวร้อนหรือพาสต้าร้อนอะไรก็ได้แค่แบบขอให้ร้อนควันขโมงเนี่ยกินแล้วแบบรู้สึกดีและยิ่งแบบถ้าได้แย่งคนอื่นกินนะ รู้สึกดีเข้าไปใหญ่เรามาโคเปนเฮเกนคิดว่าแค่จะดูงานดีไซน์แต่ว่าเราก็ได้เจออะไรน่าสนใจหลายแบบนะไม่ว่าจะเรื่องฮุกกะหรือเรื่องการดีไซน์เมืองหรือบรรยากาศดีๆ เราออกมาเดินเล่นตอนเย็นเพราะว่าวันนี้แดดออกเราก็เลยเดินมาจนถึงโบสถ์อันนี้ ตอนแรกวันก่อนแบบเดินมาตอนกลางคืนแล้วเห็นไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าอยากมาเห็นมันตอนอยู่ในแสงพระอาทิตย์เพราะว่าโบสถ์นี้มันมีแบบดอกไม้อยู่ข้างหลังแล้วก็มีต้นดอกไม้อยู่ข้างบนด้วยที่กำลังดอกไม้บานสวยมากคือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนมีความสุขง่ายมากแค่แบบวันไหนอากาศดีแดดออกฟ้าเป็นสีฟ้าก็มีความสุขแล้วแบบยากมากที่จะไม่มีความสุขแต่วันที่ฟ้าสวยอะและยิ่งวันที่แบบพระอาทิตย์ตกสวยเลยก็คือยิ่งมีความสุขเข้าไปใหญ่อาจจะไม่ค่อยฮุกกะเท่าไหร่ไม่รู้ฮุกกะหรือเปล่าพอดีคลิปนี้เกี่ยวกับฮุกกะแต่ก็รู้สึกว่าแบบอยากจะแชร์ในสิ่งที่แบบเป็นคอมฟอร์ตฟีลลิ่งของเราก็คือชอบพระอาทิตย์สุดๆไปเลยแล้วก็มีคนที่เรารู้จักคนหนึ่งชอบดอกไม้สุดๆไปเลยเวลาที่เห็นดอกไม้ก็จะนึกถึงคนที่ชอบดอกไม้แล้วก็นั่นคือพระจันทร์เสี้ยวนี่เป็นพระจันทร์เสี้ยวครั้งที่3ที่เราเห็นตั้งแต่เริ่มเดินทางรอบโลกมาพระจันทร์เสี้ยวครั้งแรกเห็นที่อุชุอายาแบบวันแรกที่บินมาถึงเลยก็คือมองเข้าไปบนฟ้าแล้วก็พระจันทร์มันเป็นพระจันทร์เสี้ยวนี่แล้วก็พระจันทร์เสี้ยวครั้งที่2ก็คือเห็นตอนเรือแอนตาร์กติกามันกำลังจะมาถึงแบบจุดจบละแล้วพระจันทร์ก็เลยวนมาเป็นพระจันทร์เสี้ยวอีกรอบแล้วก็อันนี้เป็นครั้งที่3ที่เห็นพระจันทร์เสี้ยวเพราะว่าเข้าเดือนที่2ตั้งแต่ออกจากบ้านมาแล้วก็ไม่มีอะไรเล่าให้ฟังเฉยมันก็เป็นการเดินทางที่ยาวนานเนาะแล้วเราก็พยายามหาเรื่องใหม่ๆหรือว่าอะไรสนุกๆมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆแหละแต่จริงๆตอนนี้ก็เริ่มหมดมุกแล้วเหมือนกันถ้ามีอะไรแนะนำก็บอกได้ It's a good day today. It's a good day to live. ได้เวลาแบกกระเป๋าหนัก13 โลใบนั้นไปสู่สถานที่ใหม่แล้วและจุดหมายหน้าของเราคือเบอร์อะไรนะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าที่นั่นมีเพื่อนเราที่เป็นอาร์ติสต์อยู่มีคลับเคาน์เตอร์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีกำแพงที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์โลกปัจจุบันเลย